5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition and liftoff. SpaceX ฝันใหญ่หวังสร้างเศรษฐกิจบนดวงจันทร์ขณะที่ประเทศมหาอำนาจเร่งส่งคนและสร้างฐานบนดวงจันทร์ใครจะเป็นผู้ชนะสวัสดีค่ะบริษัท SpaceX ของ Elon Musk เข้าตลาดหุ้นด้วย IPO ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะและภาพหนึ่งที่ Elon Musk วาดเอาไว้ก็คือ Luna Economy หรือว่าเศรษฐกิจบนดวงจันทร์เรามาทำความรู้จักกับเศรษฐกิจแห่งอนาคตนี้กันค่ะ To make Star Trek, to make the exciting science fiction futures that we've read about real. หุ้น SpaceX ทำสถิติ IPO หรือการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกในตลาด NASDAQ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อวันศุกร์ที่ 12 มิถุนายนหุ้น SpaceX เปิดซื้อขายที่ราคา$135และแตะราคาสูงสุดที่$176.52และปิดตลาดการซื้อขายวันแรกที่$160.95โดยสามารถระดมทุนได้$75,000 ล้านมูลค่าบริษัทอยู่ที่$2.1 ล้านอีลอน มัสก์ถือหุ้น 42% ใน SpaceX นะคะอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง SpaceX และ Tesla กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกค่ะมีมูลค่าสินทรัพย์สุทธิอยู่ที่ราว 1.11 ล้านซึ่งมากกว่า GDP ของบางประเทศเสียอีกค่ะณปัจจุบัน SpaceX ยังไม่ทำกำไรแต่ว่าผู้คนดูเหมือนจะเชื่อมั่นในตัวของอีลอน มัสก์และรายได้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนี้นะคะนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังพอล ครุกแมนเตือนนักลงทุนค่ะว่านอกเหนือจาก Tesla และ Starlink ที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าที่เหลือของธุรกิจต่างๆของมัสก์ยังไม่เห็นผลผลิตที่เป็นรูปธรรมค่ะยิ่งเรื่องอาณานิคมบนดาวอังคารยังไม่มีแม้กระทั่งเที่ยวบินที่มนุษย์ควบคุมเดินทางไปดาวอังคารและไม่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ด้วยซ้ำครุกแมนยกตัวอย่าง Twitter ที่มัสก์ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น X แต่ว่าพอซื้อมาแล้วค่ะกลับทำให้มูลค่าลดลงอย่างมากอีลอน มัสก์เพิ่งจะอุ้ม X ด้วยการเอาไปควบรวมกับ XAI ตอนนี้จะอุ้ม XAI ต่อด้วยการโยนไปรวมเข้ากับ SpaceX ซึ่งมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจริงๆอย่าง Starlink พอล ครุกแมนบอกว่าคำนิยามสำหรับธุรกิจที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จแล้วสามารถดึงนักลงทุนรายใหม่ๆเข้ามาได้เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ค่ะและแชร์ลูกโซ่ในคราบมนุษย์ขนาดมหึมาที่ชื่อว่าอีลอน มัสก์สักวันจะต้องพังทลายลงมาอย่างแน่นอนอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าจะมองอีลอน มัสก์จะมอง SpaceX อย่างไรค่ะอีลอน มัสก์ก่อตั้งบริษัท SpaceX หรือว่า Space Exploration Technologies Corporation ในปี 2002 สำนักงานใหญ่อยู่ที่ Starbase Texas ค่ะเขาอยากจะทำให้มนุษย์อยู่ได้บนดาวหลายดวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปอาศัยบนดาวอังคาร SpaceX ทำธุรกิจด้านจรวดโทรคมนาคมและ AI โดยผลิตจรวดในราคาที่ถูกลงผลิตแล้วก็ส่งดาวเทียมสื่อสาร Starlink สู่วงโคจรStarlink สร้างรายได้หลักให้กับ SpaceX นะคะส่วนด้าน AI ค่ะปีนี้ SpaceX ได้ควบรวม XAI ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทของ Musk ที่ทำด้าน AI อีลอน มัสก์กล่าวก่อนทำ IPO ค่ะว่าเขาต้องการนำ SpaceX เข้าตลาดหุ้นเพื่อระดมทุนสำหรับการเติบโตที่สำคัญเขามีแผนที่จะส่งดาวเทียมมากกว่า 100,000 ดวงขึ้นสู่วงโคจรเพื่อการสื่อสารและสร้างศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI Data Center ในอวกาศรวมถึงโครงการอื่นๆด้วย SpaceX ระบุเอาไว้ในหนังสือชี้ชวนการเสนอขายหุ้น IPO ถึงพันธกิจว่าต้องการสร้างระบบและเทคโนโลยีที่จำเป็นเพื่อทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้บนดาวเคราะห์หลายดวงและเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของจักรวาล SpaceX ระบุอีกนะคะว่า
การเติบโตในอนาคตของบริษัทส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจบนดวงจันทร์ Lunar Economy เศรษฐกิจลักษณะนี้หมายถึงการขนส่งผู้คนและสินค้าไปยังดวงจันทร์และดาวอังคารอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญหากจะให้เกิดระบบเศรษฐกิจที่แท้จริงรอบๆพื้นที่เหล่านั้นอย่างไรก็ตามค่ะSpaceX ยอมรับว่าบริษัทยังไม่แน่ใจว่าวิสัยทัศน์ดังกล่าวจะประสบความสำเร็จหรือไม่โครงการริเริ่มหลายอย่างของเราเกี่ยวข้องกับความซับซ้อนทางเทคนิคในระดับสูงเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่ยังไม่มีในวันนี้และโครงการเหล่านี้อาจไม่สามารถสร้างความคุ้มค่าเชิงพาณิชย์ก็ได้ค่ะเรามาดู Lunar และ Cislunar Economy กันนะคะ Lunar Economy เศรษฐกิจบนดวงจันทร์ก็คือระบบเศรษฐกิจที่มีกิจกรรมทางธุรกิจการค้าและบริการเกิดขึ้นบนดวงจันทร์จนสามารถสร้างรายได้และมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะเป็นเศรษฐกิจในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะเศรษฐกิจบนดวงจันทร์ครอบคลุมหลายด้านนะคะเช่นการสร้างฐานบนดวงจันทร์สำหรับนักวิทยาศาสตร์คนงานหรือว่าผู้ตั้งถิ่นฐานการทำเหมืองทรัพยากรบนดวงจันทร์เช่นน้ำแข็งน้ำที่สามารถแยกเป็นออกซิเจนและไฮโดรเจนเพื่อผลิตเชื้อเพลิงจรวดหรือว่าการทำเหมืองฮีเลียม3แล้วก็แร่ธาตุต่างๆนอกจากนี้ก็จะมีการท่องเที่ยวบนดวงจันทร์เป็นต้นCislunar Economy กันบ้างนะคะคือกิจกรรมเศรษฐกิจที่ครอบคลุมพื้นที่ระหว่างโลกและดวงจันทร์ซึ่งรวมถึงวงโคจรรอบโลกและวงโคจรรอบดวงจันทร์กิจกรรมเศรษฐกิจ Cislunar ที่สำคัญก็คือการขนส่งคนและสัมภาระระหว่างโลกกับวงโคจรรอบดวงจันทร์และบนดวงจันทร์ปัจจุบันค่ะ SpaceX และ Blue Origin กำลังดำเนินการอยู่กับ NASA มีการคาดการณ์กันนะคะว่าต่อไป Cislunar Economy จะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานค่ะเช่นการผลิตพลังงานการเติมเชื้อเพลิงในอวกาศโดยที่ไม่ต้องยิงจรวดจากพื้นโลกเท่านั้นต่อไปก็อาจจะมีห้องแลบในวงโคจรรอบดวงจันทร์ที่เอาไว้ทำการวิจัยโดยเฉพาะหรืออาจจะมีการท่องเที่ยวโคจรรอบดวงจันทร์ก็เป็นได้ค่ะCislunar Economy ทุกวันนี้ยังถือว่าอยู่ในขั้นเริ่มต้นนะคะเป็นยุคบุกเบิกเท่านั้นส่วนระบบเศรษฐกิจบนดวงจันทร์ Lunar Economy ยังไม่เกิดค่ะแต่ว่าแนวคิดเหล่านี้ว่าด้วยเศรษฐกิจดวงจันทร์สะท้อนให้เห็นนะคะว่าดวงจันทร์วันนี้ไม่ใช่พื้นที่สำรวจทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ดวงจันทร์ได้กลายเป็นพื้นที่ที่หลายประเทศองค์กรและบริษัทให้ความสนใจในการสร้างถิ่นฐานสร้างเมืองสร้างรายได้ในอนาคตค่ะมีบริษัทที่ขยับตัวเพื่อรองรับอนาคตเศรษฐกิจบนดวงจันทร์นะคะยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่กำลังหาทางนำก๊าซฮีเลียม3จากดวงจันทร์กลับมาสู่โลกฮีเลียม3ค่ะเป็นก๊าซที่หาได้ยากบนโลกแต่ว่ามีบนดวงจันทร์ซึ่งใช้ในการประมวลผลเชิงควอนตัมและการสร้างภาพทางการแพทย์รวมถึงอาจจะใช้ในกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันว่าด้วยพลังงานนะคะแล้วก็มีบริษัทที่กำลังพัฒนาวิธีการในการนำฮีเลียม3จากพื้นผิวดวงจันทร์แบบประหยัดพลังงานและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโดยใช้ AI แล้วก็มีบริษัทที่กำลังออกแบบการวางระบบการสื่อสารในวงโคจรของดวงจันทร์และบนดวงจันทร์ค่ะเรามาดู Starship ของ SpaceX กันนะคะปัจจุบันค่ะ SpaceX มีจรวด Falcon 9 และ Falcon Heavy Starship ของ SpaceX คือระบบยานอวกาศและจรวดนำส่งที่ใหญ่และทรงพลังรุ่นต่อไปที่ SpaceX กำลังพัฒนาอยู่จุดเด่นของ Starship นะคะก็คือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งลำเพื่อขนส่งคนแล้วก็สิ่งของสู่อวกาศทำให้ลดต้นทุนการเดินทางอย่างมากมีการวิเคราะห์นะคะว่าที่ยังไม่สามารถมีการพัฒนาบนดวงจันทร์ได้เต็มที่ก็เพราะการเดินทางขนส่งมีราคาแพงมากแต่ Starship ของ SpaceX ถ้าเกิดว่าพัฒนาสำเร็จก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมค่ะเพราะจะสามารถขนสัมภาระไปยังดวงจันทร์ได้คราวละมากๆทำให้การก่อสร้างฐานถาวรสร้างแหล่งพลังงานระบบสื่อสารและโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด
เป็นไปได้มากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะทำให้ Lunar Economy เป็นจริงขึ้นมาได้และต่อไปดวงจันทร์ค่ะก็จะกลายเป็นจุดพักเติมเชื้อเพลิงสำหรับยานอวกาศในการเดินทางไปยังดาวอังคารหรือว่าดาวดวงอื่นๆต่อไป SpaceX อยู่ในตำแหน่งที่จะให้บริการโครงสร้างพื้นฐานคือการขนส่งไปดวงจันทร์เป็นผู้เปิดดวงจันทร์สำหรับการทำธุรกิจต่อไปค่ะ SpaceX อาจจะเป็นผู้นำในตลาดด้านการขนส่งทางอวกาศและดาวเทียมนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคู่แข่งเลยผู้เล่นอื่นค่ะในด้านขนส่งทางอวกาศก็อย่างเช่น Blue Origin ของ Jeff Bezos Rocket Lab United Launch Alliance ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Boeing กับ Lockheed Martin Firefly Aerospace Relativity Space และ Arianespace เป็นต้นส่วนคู่แข่ง Starlink ด้านดาวเทียมหลักๆเลยค่ะก็คือ Amazon Leo ซึ่งก่อตั้งโดย Jeff Bezos บริษัทอื่นๆที่อยู่ในธุรกิจนี้ก็อย่างเช่น Eutelsat OneWeb AST Space Mobile Inc. และ Viasat เป็นต้นทั้ง SpaceX และ Blue Origin ค่ะมีสัญญากับ NASA สำหรับภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์ภายใต้โครงการ Artemis ภารกิจ Artemis 3 จะเป็นการทดสอบยานจอดบนดวงจันทร์ของทั้ง SpaceX ก็คือ Starship HLS และ Blue Moon ของ Blue Origin ในปี 2027 จากนั้นค่ะจะมีการเลือกยานจอดของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเพื่อภารกิจ Artemis 4 ในการนำนักบินอวกาศไปดวงจันทร์ในปี 2028 แต่ว่าปัจจุบันบริษัททั้งสองมีความล่าช้าในการพัฒนาก็เลยเกิดความกังวลนะคะว่าจะสามารถทำได้ตามตารางเวลาที่กำหนดหรือไม่เรามาดูภาพใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะการแข่งขันค่ะระหว่างประเทศในการที่จะไปดวงจันทร์ตอนนี้มีความเข้มข้นขึ้นมากการแข่งขันไปตั้งฐานบนดวงจันทร์แบ่งออกเป็น2ค่ายหลักนะคะก็คือโครงการ Artemis ของสหรัฐและพันธมิตรและ International Lunar Research Station ILRS ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของจีนกับรัสเซียและพันธมิตรค่ะArtemis 2 ของ NASA ประสบความสำเร็จในการส่งนักบินอวกาศ 4 คนโคจรรอบดวงจันทร์เมื่อเดือนเมษายนปีนี้เลย 2026 ส่วนเซินโจว 23 ของ CNSA หรือว่าองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนก็ประสบความสำเร็จในการส่งนักบินอวกาศ 3 คนไปยังสถานีอวกาศเทียนกงเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เหมือนกัน 2026 โดยหนึ่งในนักบินอวกาศจะอยู่บนสถานีนาน 1 ปีค่ะสหรัฐมีแผนจะส่งคนไปดวงจันทร์ต้นปี 2028 และส่งคนไปดวงจันทร์อีกครั้งปลายปี 2028 เพื่อเริ่มก่อสร้างฐานบนดวงจันทร์สหรัฐส่งนักบินอวกาศไปดวงจันทร์ครั้งสุดท้ายปี 1972 กับภารกิจอพอลโล 17 จีนมีแผนจะส่งคนไปดวงจันทร์ภายในปี 2030 และจะเริ่มสร้างฐานบนดวงจันทร์ภายในปี 2031 ค่ะผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่ให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการวุฒิสภาสหรัฐปีที่แล้วกล่าวแบบนี้นะคะประเทศใดที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการสำรวจดวงจันทร์จะเป็นผู้กำหนดกติกาสำหรับประเทศอื่นๆต่อไปในเรื่องการใช้ทรัพยากรในอวกาศการบริหารจัดการบนดวงจันทร์และการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศประเทศที่ลงจอดบนดวงจันทร์ได้ก่อนจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ในการดำเนินงานในอวกาศไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้าอวกาศได้กลายเป็นพรมแดนทางยุทธศาสตร์ที่ส่งผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงของชาติค่ะเรามาดูกฎเกณฑ์หรือว่าสนธิสัญญาว่าด้วยอวกาศและดวงจันทร์กันนะคะทั้งจีนและสหรัฐกำลังพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศเพื่อไปจับจองพื้นที่บนดวงจันทร์ใครมาก่อนก็ได้จับจองพื้นที่ที่ดีที่สุดมีสนธิสัญญาค่ะเกี่ยวข้องกับอวกาศและดวงจันทร์ Outer Space Treaty 1967 สนธิสัญญาอวกาศเป็นข้อตกลงนานาชาติที่รับรองโดยสมัชชาสหประชาชาติมีเกือบ120ประเทศเข้าร่วมสนธิสัญญานี้ห้ามอ้างกรรมสิทธิ์เหนืออวกาศดวงจันทร์หรือวัตถุท้องฟ้าอื่นใดและห้ามใช้เพื่อการทหารอีกหนึ่งสนธิสัญญาค่ะ
Moon Treaty 1979 เป็นสนธิสัญญาภายใต้สหประชาชาติเพื่อวางกรอบกฎหมายสากลสำหรับการสำรวจและใช้ประโยชน์จากดวงจันทร์และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆ สนธิสัญญานี้ระบุว่าดวงจันทร์เป็นสมบัติร่วมของมนุษยชาติไม่มีประเทศใดสามารถอ้างกรรมสิทธิ์เหนือดวงจันทร์หรือทรัพยากรของดวงจันทร์ได้แต่มีประเทศเซ็นสนธิสัญญานี้น้อยมากและไม่ถึง 20 ประเทศที่ให้สัตยาบันนะคะที่สำคัญก็คือไม่มีประเทศมหาอำนาจด้านอวกาศอย่างสหรัฐรัสเซียหรือว่าจีนเข้ารวมด้วยการกลับสู่ดวงจันทร์ของมนุษย์ในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่ภารกิจทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นจะกลายเป็นเวทีแข่งขันด้านเทคโนโลยีอวกาศและการขยายอำนาจของประเทศมหาอำนาจโลกโดยที่ SpaceX ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่อาจจะกำหนดทิศทางของการแข่งขันครั้งใหม่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ